วัสดีกราฟิกดีไซเนอร์มาถึง EP ที่130นี้แล้วนะครับผม EP ที่130นี้เรามาสร้างรัศมีที่มีรูปดอกไม้อยู่ล้อมรอบอย่างนี้กันดีกว่าครับผมทำยังไงนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกนะครับผมเราใช้เครื่องมือLine Segment Tool เนี่ยนะครับผมลากเส้นลงมาก่อนเลยครับผมเรื่องขนาดนี้เราค่อยไปปรับทีหลังก็ได้ครับผมจากนั้นมาที่ Effect Distort and Transform ครับผมแล้วมาที่ Transform ปรับขนาดของเขาเลื่อนไม่ให้ปรับขนาดนะครับเลื่อนเขาลงมาอยู่ที่ประมาณ-5ก็ได้ครับแล้วก็มุมเนี่ยหมุนสักประมาณ5องศา-5ครับไม่ใช่50-5ครับแล้วมุมนี้ก็สักประมาณ5องศาครับผมส่วนจำนวนเนี่ยเราใช้360หาร5ดูครับผมก็จะเป็นจำนวนทั้งหมดของเขาแล้วลบไปสักหนึ่งตำแหน่งก็จะอยู่ตรงปลายสุดนี้ครับรูปที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมจากนั้นก็กดจะเป็นอย่างนี้ครับจากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับผมมาที่ Object ครับผมมาที่ Expand Apparent นะครับผมใช้เครื่องมือนี้ครับ Lasso Tool นี่ครับผมเลือกเฉพาะวงข้างในนี้ครับแล้วมาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool ครับทำการขยับมาในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราชอบนะครับผมจะลองขยับขึ้นไปอีกนิดนึงครับจากนั้นก็จะมาที่ Object นี่ครับแล้วก็เรามาใช้ Lasso Tool เนี่ยนะครับเลือกเฉพาะวงด้านในนี้นะครับแล้วก็มาที่ Object ครับมาที่ Transform ครับเลือกตรงที่ Rotate นี่ครับหมุนสักประมาณ60ดูก่อนแล้วกันครับ60ก็โอเคครับผมจากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับเราก็จะได้รูปลักษณะนี้มาแล้วครับผมมาที่ Panel Stroke นี่ครับเราจะมาใช้ Arrow Head ของเขาเป็นรูปดอกไม้นี่ครับขนาดสัก200ดูครับถ้าเกิดใหญ่ไปก็ปรับสักเหลือ180ดูก็ได้ครับขยับเขาให้ไปอยู่สุดเลยครับเท่านี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับผมรัศมีที่เป็นรูปดอกไม้ครับผมสร้างลูกเล่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอย่างข้างในเนี่ยมันจะเป็นว่างๆอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะสร้างลูกเล่นขึ้นมาอีกนิดนึงมาที่ Panel Stroke เหมือนเดิมครับคราวนี้มาเลือกอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นตัวลูกศรนี้ก็ได้ครับ90งานก็จะได้ไม่ดูน่าเบื่อเกินไปเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่ชอบตัวดอกไม้นี้เราก็จะมาที่ Panel Stroke มาที่ Arrow Head ปรับให้เป็นมือก็ได้ครับก็จะเป็นมือชี้ออกไปอย่างนี้ครับดูเป็นอลังการดีนะครับผมก็ลองเอาไปปรับกันดูนะครับผ
ราะลูกเล่นนี้ก็สามารถใช้ลูกเล่นได้เยอะเหมือนกันในงานออกแบบนะครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยละกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ